เหรอคะหนูขายอะไรคะลูกฮะขายอะไรโอ้ขายอะไรคะโอ้เรียกลูกค้าเหรอคะเรียกลูกค้าอ๋อเรียกลูกค้าใหญ่เลยขายได้เยอะไหมคะวันนี้ขายได้เยอะไหมคะโอ้อ่าโอ้